เอาทีนี้ไม้เราเนื้อขาวหมดแล้วใช่ไหมกระดองนี่คือลำเดียวไข่เป็นอะไรจานนี้ก่อนขึ้นมาเลยเอ็นแป๊บนึงมีกระดองฉันสั่งนี่กระดองเอ็น2 ไม้100จ้ะลงค่ะ25ทำอะไรนี่ทำอะไรแอนเป็นลังเลยจงเป็นลังย่างตอนนั้นแหละอย่างว่ายิ่งเติมจะหวังว่าลูกล่าตอนนี้นี่ข้าวขอเจ๊แล้วนะใช่ขอกินเล็กยังจังนั้นทะลุมายัง
ใบคิวถือไว้นะคะลูกค้าย่างเน่าโบ48รับของจ้ะโบนี่เอาไปครึ่งโล320